บารมีคือปฏิปทาอันยวดยิ่งมีความหมาย2ประการประการแรกคือบรมแปลว่าดีเลิศสูงสุดและประการต่อมาหมายถึงการไปคือไปให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งคุณธรรมที่ประพฤติปฏิบัติอย่างยิ่งยวดคือความดีที่บำเพ็ญอย่างพิเศษเพื่อบรรลุซึ่งจุดหมายอันสูงสุดเช่นพระพุทธองค์และพระอสีติมหาสาวกเป็นต้นทศบารมีหรือบารมี10คือกำลังใจที่ต้องทำให้เต็มไม่พล่อง 1. ทานการให้ 2. ศีลการรักษาศีลให้เป็นปกติ 3. เนคขมมะการออกจากกาม 4. ปัญญาความรู้ 5. วิริยะความเพียร 6. ขันติความอดทนอดกลั้น 7. สัจจะความตั้งใจจริงเอาจริงจริงใจ 8. อธิษฐานความตั้งใจมั่นไม่เปลี่ยนแปลง 9. เมตตาความรักความปราณี 10. อุเบกขาความวางเฉยการจะกล่าวอธิบายบารมี10ให้มองเห็นภาพได้นั้นทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากเป็นนามธรรมเมื่อพูดถึงเขาคิชกูฏซึ่งเป็นที่คุ้นเคยของคนไทยคำว่าเขาคิชกูฏแปลว่าเขาหัวแร้งเพราะมีหินที่อยู่บนยอดเขามีลักษณะคล้ายหัวของนกแร้งจึงเป็นที่มาของชื่อดังกล่าวและสิ่งที่อยู่บนยอดเขาคิชกูฏก็คือพระมูลคันธกุฎีซึ่งเป็นสถานที่ประทับจำพรรษาของพระพุทธเจ้าในพรรษาที่3ที่5ที่7และพรรษาสุดท้ายก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานและคำว่าพระมูลคันธกุฎีแปลว่ากุฎีที่มีกลิ่นหอมทั้งนี้ก็เพราะว่าสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าทุกแห่งจะมีผู้นำของหอมนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้หอมดอกไม้หอมเป็นต้นมาบูชาพระพุทธเจ้าไม่ได้ขาดโดยประดับไว้ที่ภายในที่ประทับบ้างวางเรียงรายไว้โดยรอบบ้างโดยมุ่งบูชาพระพุทธเจ้าด้วยกลิ่นหอมจึงปรากฏว่าหลังวัดที่ประทับจะมีดอกไม้ที่แห้งแล้วถูกนำมาทิ้งไว้เป็นกองใหญ่ด้วยมีจำนวนมากพระคันธกุฎีไม่ใช่จะมีกลิ่นหอมเท่านั้นยังถูกสร้างขึ้นมาอย่างวิจิตรพิสดารเท่าที่มนุษย์จะทำได้ด้วยแรงศรัทธาน่าเสียดายที่เวลาผ่านไปคงเหลือเพียงซากปรักหักพังเท่านั้นเขาคิชกูฏนั้นอยู่ในบริเวณของแคว้นมคธซึ่งเป็น1 ใน 5เบญจคีรีนครเพราะแคว้นมคธล้อมรอบด้วยภูเขา5ลูกดังนั้นแคว้นมคธจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าคิริวราชาเพราะว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา5ลูกล้อมรอบด้วยทุกด้านภูเขาทั้ง5ก็คือ 1. เวภาระ 2. ปันทวะ 3. เวปุละ 4. อสีคิลิและสุดท้ายคือเขาคิชกูฏเมื่อเราลองหลับตานึกถึงภาพในอดีตสมัยพุทธกาลสาธุชนพุทธบริษัทที่มีความปรารถนาจะพบพระพุทธองค์นั้นต้องตั้งกำลังใจไว้สูงทีเดียวเพราะเขาคิชกูฏเป็นภูเขาที่เอียงลาดยาวขึ้นไปเมื่อปรารถนาปัญญาบารมีคือการได้พบและการได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็ต้องอาศัยวิริยะบารมีต้องอาศัยเดินขึ้นไปด้วย2 เท้าของตนเองและวิริยะบารมีจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วยขันติบารมีกล่าวคือความเพียรพยายามจะต่อเนื่องยาวนานได้ก็เพราะอาศัยความอดทนเมื่อเดินขึ้นที่สูงยาวนานต่อเนื่องด้วยความอดทนความเหนื่อยล้าท้อใจท้อกายย่อมเกิดมีขึ้นทั้งนี้ขันติบารมีจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วยสัจจะบารมีทั้งนี้ก็เพราะความอดทนจะมั่นคงได้ด้วยอาศัยความตั้งใจจริงแต่ความตั้งใจจริงนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะในระหว่างทางนั้นอาจไปเจอพระอริยเจ้ารูปอื่นอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนใจไม่เดินต่อแล้วสัจจะบารมีจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วยอธิษฐานบารมีเพราะความตั้งใจจริงมุ่งมั่นอยู่ได้ด้วยการมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนั่นคือการไปให้ถึงยอดเขาคิชกูฏและได้พบกับพระพุทธองค์บนยอดเขาคิชกูฏเป็นลานกว้างพอสมควรเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า
และกุฏิวิหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์อีกหลายท่านทิวเขารอบๆใหญ่โตห่างไกลจากเสียงอึกกระทึกครึกโครมเป็นสถานที่เงียบสงัดเหมาะสำหรับจิตพึงให้อยู่ในความสงบทั้งอากาศและบรรยากาศเป็นที่โน้มน้าวจิตให้ใสสะอาดได้ตลอดเวลาด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงมักเสด็จมาประทับที่นี่เสมอท่านพระมหากัสสปะเป็นเอตทัคคะทางด้านการถือธุดงควัตรเพราะตลอดชีวิตของท่านได้ถือธุดงควัตร3ประการอย่างเคร่งครัดคือ 1. ถือการนุ่งห่มบังสุกุลเป็นวัดคือการใช้แต่ผ้าเก่าที่คนเขาทิ้งเอาไว้ตามกองขยะบ้างข้างถนนบ้างผ้าห่อศพบ้างนำผ้าเหล่านั้นมาซักย้อมสีเย็บต่อกันจนเป็นผืนใหญ่แล้วนำมาใช้งดเว้นจากการใช้ผ้าของโยมโดยตรงทุกกรณี 2. การถือบิณฑบาตเป็นวัดคือการบริโภคอาหารเฉพาะที่ได้มาจากการรับบิณฑบาตเท่านั้นไม่บริโภคอาหารที่คนเขานิมนต์ไปฉันตามบ้าน 3. ถือการอยู่ป่าเป็นวัดคือจะอยู่อาศัยเฉพาะในป่าเท่านั้นจะไม่อยู่ในหมู่บ้านเลยเพื่อไม่ให้เกิดความพลุกพล่านวุ่นวายของเมืองรบกวนการปฏิบัติหรือเพื่อป้องกันการพอกพูนของกิเลสในปัจจุบันคนไทยมักจะสับสนของการที่พระสงฆ์เดินจาริกด้วยเท้าโดยแบกบริขารเช่นกรดย่ามและบาตรเพื่อเดินทางไปยังที่ต่างๆว่าเป็นการเดินธุดงค์ซึ่งหากพระสงฆ์ผู้เดินจาริกไม่ได้ถือสมาทานองค์คุณแห่งธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งแล้วย่อมไม่ใช่ความหมายของคำว่าธุดงค์ตามในพระไตรปิฎกเมื่อเวลาล่วงไปจนท่านพระมหากัสสปะชราภาพลงไปมากจนสังขารของท่านไม่เอื้ออำนวยต่อการถือธุดงควัตรแล้วแต่ท่านก็ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิบัติธุดงควัตรเรื่อยมาซึ่งเรื่องนี้อยู่ในครองแห่งจักษุของพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดมาดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องและประกาศคุณแห่งพระมหากัสสปะพระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามเรื่องการถือธุดงควัตรกับท่านพระมหากัสสปะท่ามกลางหมู่สงฆ์กัสสปะบัดนี้เธอชราแล้วผ้าป่านบางสุกุลเหล่านี้ของเธอหนักไม่น่านุ่งห่มเพราะเหตุนั้นแลเธอจงทรงคฤหบดีจีวรจงบริโภคโภชนะที่เขานิมนต์แลจงอยู่ในสำนักของเราเถิดท่านพระมหากัสสปะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นเวลานานมาแล้วข้าพระองค์เป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดเป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดเป็นผู้ทรงผ้าบางสุกุลเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ทรงผ้าบางสุกุลเป็นวัดเป็นผู้ทรงไตรจีวรเป็นวัดเป็นผู้มีความมักน้อยเป็นผู้สันโดษเป็นผู้สงัดจากหมู่เป็นผู้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่เป็นผู้ปรารภความเพียรดังนี้ดูก่อนกัสสปะก็เธอเล็งเห็นอำนาจประโยชน์อย่างไรจึงเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดสิ้นกาลนานเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดทรงผ้าบางสุกุลเป็นวัดทรงไตรจีวรเป็นวัดมีความปรารถนาน้อยเป็นผู้สันโดษเป็นผู้สงัดจากหมู่เป็นผู้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่เป็นผู้ปรารภความเพียรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เล็งเห็นอำนาจประโยชน์2ประการคือ 1. เล็งเห็นการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมและ 2. อนุเคราะห์ชุมชนในภายหลังว่าทำไฉนประชุมชนในภายหลังพึงถึงทิฏฐานุคติว่าได้ยินว่าพระพุทธเจ้าและพระสาวกผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าที่ได้มีมาแล้วท่านเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดทรงผ้าบางสุกุลเป็นวัดทรงไตรจีวรเป็นวัดเป็นผู้มักน้อยเป็นผู้สันโดษเป็นผู้สงัดจากหมู่เป็นผู้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่เป็นผู้ปรารภความเพียรและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการปรารภความเพียรมาแล้วสิ้นกาลนานท่านเหล่านั้น
จักปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นข้อปฏิบัติของท่านเหล่านั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนานดังนี้ดีละกัสสปะได้ยินว่าเธอปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนกัสสปะเพราะเหตุนั้นแลเธอจงทรงผ้าป่านบางสกุลอันไม่น่านุ่งห่มจงเที่ยวบิณฑบาตและจงอยู่ในป่าเถิดฉะนี้ผ้าบางสกุลของท่านพระมหากัสสปะนั้นเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงกำลังใจหรือบารมีของท่านเพราะนับตั้งแต่ท่านพระมหากัสสปะได้แลกผ้าสังคติกับพระพุทธองค์แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มบวชท่านก็ไม่เคยเปลี่ยนผ้าอีกเลยเมื่อผ้าสังคติขาดหรือเปื่อยลงท่านพระมหากัสสปะก็จะหาผ้ามาซ่อมเย็บปะเข้าไปจนผ้านั้นมีขนาดหนาและหนักมากนั่นเองบารมีหรือกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อไปให้ถึงฝั่งนั่นคือการข้ามพ้นจากวัฏสงสารนั่นเองขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ